ก็ต้องบอกว่านักข่าวช่องวันแล้วก็ช่องอื่นๆได้รับพร้อมกันหมดในช่วงที่มีการรับประทานโชว์นะครับ20 ppb ก็คือ20ส่วนต่อพันล้านส่วนนะซึ่งเป็นมาตรฐานขององค์การอนามัยโลกแล้วก็องค์การอาหารและยาสหรัฐอเมริกายังเป็นประเด็นดราม่าที่สังคมให้ความสนใจกันอย่างต่อเนื่องกรณีข้าวเก่า10 ปีจากโครงการรับจำนำข้าวสมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรโดยผู้ที่เกาะติดเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดอีก1 คนคือรองศาสตราจารย์ดร.วีรชัยพุทธวงศ์หรืออาจารย์ออสอาจารย์ภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้ออกมาเปิดเผยผลการตรวจตัวอย่างข้าว10 ปีจากโกดังในโครงการรับจำนำข้าวโดยพบสารอะฟลาท็อกซินหรือสารก่อมะเร็งที่มีอันตรายมากอยู่ในระดับ20 ppb ซึ่งสะท้อนว่าอยู่ในระดับไม่ปลอดภัยไม่ควรนำมารับประทานต่อมานายชัยวชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีทวีตข้อความตอบโต้ทันทีโดยระบุว่า 1. ในคลิปไม่ได้ระบุว่าเป็นการตรวจที่แลบไหนตัวอย่างที่ตรวจเก็บมาจากไหนวิธีการเก็บตัวอย่างได้สุ่มเก็บอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการหรือไม่ 2. ที่มีการอ้างอิงต่อเนื่องว่าอาจารย์ออสได้ให้สัมภาษณ์ว่าได้ตรวจตัวอย่างข้าวจากสุรินทร์ซ้ำ3 รอบแล้วพบว่ามี1 รอบที่ตรวจเจอสารพิษอัลฟาท็อกซินอยู่ในระดับ20 ppb นั้นขอความกรุณาออกมายืนยันว่าท่านได้ตรวจมาจากโกดังที่สุรินทร์จริงหรือไม่ท่านได้ตัวอย่างมาอย่างไรผลการตรวจท่านได้เป็นคนตรวจด้วยตัวเองจริงหรือไม่ที่ว่าตรวจซ้ำ3 รอบนั้นหมายถึงจากตัวอย่างเดียวหรือจาก3 ตัวอย่างและผลจากการตรวจ1 ใน 3 รอบพบอัลฟาท็อกซินในระดับ20 ppb จริงหรือไม่แล้วอีก2 รอบที่ตรวจไม่เจอหมายความว่าอย่างไรท่านยืนยันไหมว่าอัลฟาท็อกซินที่ระดับ20 ppb เป็นอันตรายมากจริงภาพที่ปรากฏในข่าวเป็นเทสคิทที่ท่านระบุว่าเป็นผลบวกมีอัลฟาท็อกซินระดับ20 ppb ใช่หรือไม่ผมขอให้ผู้ที่มีใจเป็นธรรมช่วยดูหน่อยว่าเทสคิทนี้มันเป็นโพซิทีฟหรือเนกาทีฟกันแน่เรื่องนี้ผมอยากให้พี่น้องสื่อมวลชนช่วยกันเกาะติดและพิสูจน์กันให้ชัดไปเลยว่าความจริงมันเป็นเช่นไรแน่ล่าสุดอาจารย์ออสออกมาชี้แจงแล้วว่าตัวอย่างข้าวที่นำมาทดสอบนั้นเป็นข้าวที่ได้มาจากผู้สื่อข่าวจริงและตนก็มีสิทธิทดสอบในฐานะนักวิชาการเพราะอาจารย์มหาวิทยาลัยก็มีหน้าที่ให้บริการแก่สังคมด้วยไม่ใช่เพียงแค่สอนหนังสือพร้อมย้ำว่าการออกมาให้ความเห็นถึงเรื่องข้าวเก่า10 ปีเป็นการให้ความเห็นทางวิชาการเท่านั้นไม่ได้มีนัยยะทางการเมืองแอบแฝงแต่อย่างใดหากท่านโฆษกรัฐบาลอยากให้ความจริงกระจ่างก็ขอความกรุณานำข้าวล็อตดังกล่าวไปตรวจสอบกับห้องแลบอย่างถูกต้องเพื่อให้มีการออกใบเซอร์รับประกันคุณภาพก็ต้องบอกว่านักข่าวช่องวันแล้วก็ช่องอื่นๆได้รับพร้อมกันหมดในช่วงที่มีการรับประทานโชว์นะครับแล้วทีนี้เนี่ยน้องๆนักข่าวก็เอามาให้อาจารย์ออสเพื่อตรวจนะครับทางด้านทั้งอัลฟาท็อกซินแล้วก็ทางด้านเคมีนะครับซึ่งอาจารย์ออสเนี่ยก็ทำหน้าที่ตามปกตินะครับก็คือหน้าที่ลำดับที่3ของอาจารย์มหาวิทยาลัยก็คือบริการวิชาการนะครับหน้าที่อาจารย์มหาวิทยาลัยก็จะมีสอนวิจัยบริการวิชาการทนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมซึ่งก็ทำโดยปกติซึ่งการตรวจของอาจารย์ออสจะมีอยู่2 แบบตรวจแบบขึ้นศาลเช่นอาจารย์ออสตรวจคดีแอมไซยาไนด์นะก็จะตรวจอีกแบบหนึ่งก็จะมีวิธีการเก็บตัวอย่างมาอย่างถูกต้องเป็นระบบหลังจากนั้นก็เข้าสู่การตรวจซึ่งแลบก็มีมาตรฐานรองรับหลังจากนั้นก็นำผลให้กับตำรวจแล้วก็ขึ้นศาลแต่การตรวจลักษณะที่ทำอยู่เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าตรวจเพื่อบริการสังคมนะซึ่งตรวจมาโดยตลอดเช่นตรวจหน้ากากของคุณศิระในอดีตอย่างเงี้ยนะครับตรวจน้ำมันเครื่องของเอกชนยักษ์ใหญ่รายหนึ่งตอนนี้ก็ติดคุกอยู่นะฮะอันนี้ก็เหมือนกันครับก็ตรวจเพื่อไขข้อสงสัยนะเนื่องจากว่าเกิดการวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมมากขึ้นก็ใช้วิชาการอย่างเดียวไม่ได้อิงการเมืองใดๆทั้งสิ้นต้องขออนุญาตให้ทางโฆษกรัฐบาลเข้าใจนิดหนึ่งนะฮะนายสัตวแพทย์ชัยนะครับก็ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะเพราะท่านก็เอ่ยชื่ออาจารย์ออสละนะ20 ppb ก็คือ20ส่วนต่อพันล้านส่วนนะซึ่งเป็นมาตรฐานขององค์การอนามัยโลกแล้วก็องค์การอาหารและยาสหรัฐอเมริกาบอกว่าเป็นค่าระดับการแสดงฤทธิ์ที่มันออกฤทธิ์ได้นะครับเขาถึงบอกว่าถ้ามันต่ำกว่า20 ppb มันก็จะเป็นเนกาทีฟไม่เจอนะซึ่งข้าว1 ถุงเราก็มาแบ่งเป็น3 ส่วนแล้วก็ตรวจปรากฏว่า1 ส่วนของการทดลองมันเจอนะครับมันเจอก็คืออยู่ในปริมาณ
20 ppb นะครับหรือมากกว่านั้นซึ่งก็จะต้องตรวจระดับสูงขึ้นไป ปกติถ้าตรวจไม่เจอเราก็จะตรวจระดับสูงว่าระดับสูงนะเจอหรือไม่ซึ่งระดับสูงที่ว่าก็คือใช้เครื่อง HPLC โดยดีเทคเตอร์ก็ใช้ fluorescence นะครับซึ่งคุณหมอชัยน่าจะรู้จักเพราะแกจบสัตวแพทย์เราใช้ HPLC ตรวจถ้าเทสคิดตรวจไม่เจอแต่อันนี้เทสคิดมันเจอยังไงมันก็ต้องเจอแล้วเจอในระดับ20 ppb แล้ว20 ppb เนี่ยเป็นระดับการแสดงฤทธิ์ที่อย.อเมริกาหรือ FDA อเมริกาเนี่ยเขาระบุเลยว่าเป็นช่วงที่มันออกฤทธิ์ได้20 ppb ถึง300 ppb นะฮะก็คือ20ถึง300ส่วนต่อพันล้านส่วนนะฮะซึ่งถ้ามีในระดับนี้เขาก็จะเรียกคืนนะถ้าเป็นมาตรฐานอเมริกานะครับแต่อย่างไรก็ตามถ้าท่านจะตรวจเอาใบเซอร์ก็ต้องไปตรวจที่หน่วยงานของรัฐก็ว่ากันไปเพราะว่าข้าวเป็นแสนกระสอบนะไม่รู้จะเจอกระสอบไหนบ้างแต่ว่าอันนี้ที่นักข่าวเอามาเราเจอนะครับอย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้อาจารย์ออสได้เผยคลิปที่น่าตกใจซึ่งระบุว่าเป็นสภาพหน้าประตูโกดังตอนนักข่าวลงพื้นที่โดยมีรูปหัวกะโหลกไขว้แปะไว้ที่ประตูเขียนว่าอันตรายห้ามเข้าสถานที่ซีลแล้วมิดชิดสถานที่รมยาระวังสารเคมีอันตรายโดยหลังจากภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็ทำให้ชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับคุณภาพของข้าวล็อตดังกล่าวกันเป็นจำนวนมากมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ